นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับเกี่ยวกับซีรีส์เรื่อง Awesome Love Thailand นะครับผม EP ที่7นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า EP เป็นยังไงเนาะเพราะว่าตอนนี้เขาเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้ว in love แล้วนะครับผมเฮงกับโมเดี๋ยวดูซิว่าพอ in love แล้วเนี่ยความรักมันจะหอมหวานแค่ไหนนะครับผมแต่ก่อนเลยขอบคุณก่อนทาง GMTV ที่อยากทำ reaction ได้นะครับมาช้านิดนึงเนาะวันนี้ป่วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่ากับ EP 7นะครับผม Awesome Love Thailand ไปเลยที่เห็นเขาเป็นแฟนเก่ากูและช่วงเนี้ยเขาก็ขอกูคืนดีอยู่แต่ว่ากูปฏิเสธไปแล้วหนูบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าจะเซ็นอะไรให้อ่านดีๆทำไมไม่ทำแบบนี้ฉันจะไม่ยอมทิ้งให้นายต้องอยู่ตามลำพังอีกต่อไปนะฉันรักนายนะฉันก็รักนายไอชีเป็นเพื่อนกูปะวะถ้าเกิดมึงคิดกับเขาแค่เพื่อนจริงอะแน่จริงมึงก็คบกับกูดิได้ดิกูจะคบกับมึงคืออะไรช็อกกับการเป็นแฟนกันเหรออุ๊ยเขาขึ้นมาทำอาหารให้กินเหรอไอ้โม่ตื่นแล้วเหรอนี่พอดีเลยกูอุ่นข้าวเสร็จแล้วอะมากินดิทำไมมึงดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ปะแม่จะบ้าเหรอจริงๆแล้วกูก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงอะมึงเข้าใจกูยังอะตอนที่กูโดนมึงจูบครั้งแรกอะกูก็ทำตัวไม่ถูก
นี่มึงเอาคืนกูเหรอ ดิ แต่กูจำได้นะเว้ย น่ารัก ว่าตอนที่เราจูบกัน มันเป็นยังไง กูค่อยๆเดินเข้าไปหามึง แล้วมึงก็ ปล่อยไปเลย กูจำได้แล้ว กินข้าวดีกว่า แน่นะ อืม กินเร็ว อืม กูดบอยมัมมัม โอ้ยคุณบอยมาๆวะลองทำเป็นแฟนกัน กูไม่รู้นี่หว่า ว่าคนเป็นแฟนกันอ่ะ เขาต้องทำยังไงอ่ะและอีกอย่าง กูไม่เคยมีแฟนเป็นผู้ชายด้วย เขาก็แค่ต้องเลี้ยงแมวด้วยกันไปอยู่บ้านกันบ่ แต่ อยๆ กูก็ไม่รู้ด้วยว่า กูต้องเป็นคนป้อนให้มึง หรือมึงต้องเป็นคนป้อนให้กู ของแบบเนี้ยจะกูป้อนให้มึง หรือว่ามึงป้อนให้กู ก็ได้หมดนั่นแหละ เธอคอยพูดถามว่าเธอดูโอเค ขอแค่ป้อน จะตอบเธอซ้ำทุกวันแม้ว่าเธอไม่ค่อยฟังว่าเธอน่ารักที่สุด ถ้ากินไม่ได้เลยนะท็อป ให้ฉันยิ้มมีหยุดแค่เท่านี้ก็เพียงพอแล้วต่อจากนี้วันจะ สงสัย EP นี้ไม่ขำแล้วแหละมันน่าจะโรแมนติก มันเป็นเพราะฉันมีเธอ oh you are my best อยากเจอทุกวันที่ลืมตา มัมมัมอีกรอบไหม มัมอีกรอบ เป็นคนที่ฉันตามหา เธอทำให้ทุกๆคืนวันมันเป็นดังงานวิวาห์สบตาแต่เงาแสงจันทร์ กูดบอย เธอกับฉันไม่มีของขวัญพิเศษใดแค่เป็นเธอแบบนี้เรื่อยไปเท่า มึง นี้ เลิกมองพี่ได้ไหม เวลามึงเขินนี่ก็น่ารักดีนะ มันดีที่ กูถอนตัวทันไหมเนี่ย ไม่ทันแล้ว สุดเลยนะ ถอนตัวจากการเป็นแฟน เดี๋ยว โม มึงเป็นไรปะเนี่ย คือกูว่าเรื่องของเราสองคนน่ะ กูจะไม่บอกใครเว้ย กูรู้แล้วนะกูเข้าใจเว้ย กูก็ไม่รู้ว่าจะบอกอื่นยังไงดีอ่ะเมื่อหลายวันก่อนตีกันแทบตายมาวันเนี้ยจูบกันแล้วอ่ะเดี๋ยวคิดบ้างดิทำงานดีกว่า โม ฮะ เข้ามาดิ มึงขึ้นไปก่อนเลย ขึ้นไป2 คนเดี๋ยวคนอื่นเขาสงสัยอ่ะ สงสัยเลยวะ ทุกวันนั้นขึ้นไปพร้อมกันอ่ะ ไม่เอาอะ เร็วโมไอ้โมเฮ้ยมึงขึ้นไปก่อน วันนี้ทำตัวไม่ถูกแล้วเขิน หัวหน้าคะ ค่าเลี้ยงรับรองเดือนนี้ สิ่ ค่ะ งที่ทำเป็นเรื่องปกติมันก็ไม่ปกติขึ้นมาเนาะเวลาทำกับแฟน คุณเหมียว คะ ผมมีอะไรเปลี่ยนไปไหม
ถูกต้อง ไม่มีอะไรเปลี่ยน ทุกอย่างเหมือนเดิม ค่ะ ไม่มี เหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนเลย ไม่มี ค่ะ ไม่เหมือนเดิมแน่นอนที่หัวหน้าถามนี่แหละค่ะ ต้องอย่างนี้สิว่าคงเดชกลับมาเป็นบอสสุดเนตคนเดิม โฟกัสแต่เรื่องงาน หัวหน้าเรียกผมแล้วครับ นั่งสิเห็นนี่เลย นี่ จะเห็น นี่ นี่ คืองานสำคัญที่ผมอยากจะมอบหมายให้กับเฮง นี่เลย เคส นึก นี้ ว่าจะไม่ขำเลยนะ ระดับ 5 เลยนะ ระดับ 5 ลูกค้า VIP เหรอครับ ที่ต้องรักษาความลับขั้นสูงสุด เสร็จโปรเจกต์เนี้ยก็ทำลายเอกสารทิ้งได้เลยนะ โห นี่มันคุณเจเจ ดาราดังนี่ครับ เขาต้องการให้เราเนี่ยหาคนดูที่เหมาะสมให้กับเขา คิดว่าทำได้ไหม ทำได้แน่นอนครับ ผมจะไม่ให้ใครรู้เด็ดขาดเลยฮะ งั้นฝากด้วยนะเฮง ขอบคุณครับ นี่เฮงนี่ทำไมจะเรียกเฮงนี่อยู่นั่นแหละ โอ้มิสากิเล่นเก่งวะ หรือว่าเรายังใจดีเกินไป ไม่ได้ เข้มดุดัน โอ๊ยปวดหัว ใครอ่ะ อ๋อลูกค้าเจเจอย่าบอกว่าเป็นเจเจตัวจริงนะเอาไม่ใช่ นี่เอาเจเจที่ค่ายมาเล่น สวัสดีครับคุณเฮง ผมเจเจนะครับ ใช่เหรอ เป็นเซลล์ที่นัดกันไว้อะครับ สลับกันปะครับ ฮะ อ๋อ ผมเฮงครับ ผมขอโทษด้วยนะฮะคุณเจเจ พอดีผมตื่นเต้นไปหน่อย ขอโทษด้วยนะครับ คุณแน่ใจนะครับว่าไม่มีใครตามมา ผมแน่ใจครับ ผมเช็คมาอย่างดีเรียบร้อยแล้วครับ ทั้งกล้องแล้วก็เครื่องดักฟังไม่มีแน่นอนครับ แต่ถ้าคุณเจเจไม่เชื่อเนี่ยแกพาให้ดูก็ได้นะครับ ไม่ต้องครับไม่ต้อง ผมว่าเรารีบไปดูห้องกันเลยครับ โอ๊ย ดีเลยครับ งั้นเชิญทางนี้เลยฮะ มันจะขำไปไหน ผิดทางครับ ทางนี้ครับ แล้วส่งใครไม่ส่งแล้วส่งคนนี้มาฉันก็ปวดหัวกับบริษัทจริง เชิญเลยครับคุณเจเจ ห้องแรกนะครับ จะเป็นแบบเพนท์เฮาส์นะฮะ 198 ตารางเมตรครับ เดี๋ยวเชิญด้านขวาเลยนะครับ ๆ อุ๊ย เฮ้ยระวังนะครับคุณเหรอเฮ้ยระวังคุณเจเจ เฮ้ย ไอ้โม่ไอ้แฮงมึงอยู่ที่นี่ยังไง ฝั่งไหนก็มี VIP เหมือนกันเหรอ มึงสรุปว่าหัวหน้าเขาให้เราสองคนดูแลเคสดารากันทั้งคู่อะแล้วทำไมมึงได้ดูแลคุณโรสวะ ทำไม มึงอยากดูแลเขาแทนกูเหรอ เปล่า กูแค่สงสัยเฉยๆอะมึงอยู่คอนโดเดียวกันอะโลกกลมเวอร์ โลกเนี้ยไม่มีหรอกเรื่องบังเอิญ หมายความว่ายังไงวะ อ๋อ เจเจกับโรสจะอยู่ด้วยกัน กูว่านะ เขาสองคนน่ะคบกันจริง ฮะ ๆจะพูดดังทำไมเนี่ย บ้า มึงอะมั่วเล่า คุณเจเจอะเขาเป็นพระเอก ส่วนคุณโรสอะเขาเป็นนางร้าย
คุณเจเจเขากุ๊กกิ๊กกับคุณใบฝนอยู่นะเว้ยที่เป็นนางเอกในเรื่องอะ เขาคบกันจริง ที่เราต้องเก็บเรื่องงานนี้เป็นความลับนี่ก็เพราะว่าประเด็นนี้แหละ และถ้าเรื่องนี้หลุดไปถึงสื่อเมื่อไหร่ ลูกค้าเราก็จะเดือดร้อน คุณสองคนก็จะเดือดร้อนเช่นเดียวกันเข้าใจไหม ต้องมาดูต้องดูหน่อย แล้วนี่อะไรกัน เอาข้อมูลของลูกค้ามาพูดเล่นกันในออฟฟิศแบบเนี้ยเหรอทำได้ยังไงแทงปลาไหล5 ทีปฏิบัติ จะดูเขาดูไม่เป็นไงแทงปลาไหลแล้วกัน ดังๆแอคทีฟหน่อยแอคทีฟ โอ้ย มันจะไปยืนนิ่งทำไมแล้วก็ไปทำงานสิ ครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกู นี่ดุดันไม่เกรงใจใคร ผมกลับมาแล้วเฮงนี่โอ้ยไม่ได้เอามา นี่พี่ พวกพี่2 คนไปทำอะไรให้หัวหน้าแกโกรธไปเนี่ย แกดูตึงแปลกๆนะ ช่วงหลังแกสั่งให้ผมหมอบอย่างเดียวเลย หมอบ เหรอ พวกกูก็อยากรู้เหมือนกันเว้ยเนาะ ใช่ พอดีลูกค้าเขาให้ตั๋วสวนสนุกฟรีมา4 ใบอ่ะเขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ที่นั่น เอ้า ลูกค้าใหม่พี่เป็นดาราเหรอ ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ คือพวกพี่ต้องหาบ้านแถวสวนสนุกให้เขาอ่ะพวกพี่ก็เลยต้องไปเซอร์เวย์แถวนั้นแล้วก็เลยได้ตั๋วมา โอ้พี่โอ้ยพี่เหมียวเขาเมาส์ผมฟังหมดแล้ว นิวเยียถ้ามึงรู้แล้วอ่ะก็เหยียบไว้ให้มิดเลยนะเว้ย อ่ะ กูให้มึงเลย4 ใบ แล้วก็มึงก็ชวนสาวเห็นไปก็ได้เคปะนะ เป็นพี่ชวนให้ผมหน่อยดิ แล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยว่ามึงอยากชวนใครไป ก็พี่ชิชาไง ที่ผมบอกว่าผมเคยชอบอ่ะ กูบอกมึงแล้วไง ว่าให้หนีไป ผมหนีหัวใจตัวเองไม่ได้หรอกพี่ ขอร้องเลยนะลูกพี่ นี่ถ้าพี่ช่วยผมนะ เดี๋ยวผมซื้อถั่วแหละให้ถ้วยนึงเลย ไอ้นิวเยียน้องรัก นี่มึงเห็นกูมีค่าแค่นี้เองเหรอวะ ขอ2 ถ้วย มาแล้วจ้า ขอบใจจ้าแป๊บนึงมึง กูขอสั่งอาหารเพิ่มเลยดิ ได้สิ เอาอะไรบ้างจ๋า ลาบแซลมอน ลาบแซลมอน ตำเส้นโซบะ ตำเส้นโซบะ แล้วก็มึงไปเที่ยวสวนสนุกกับนิวเยียหน่อยดิ พี่เฮง เที่ยวสวนสนุกอะเหรอ ใช่สวนสนุกก็ไม่ได้ไปนานแล้วนะ มึงไปปะ เดี๋ยวกูถามไอ้โม่ก่อนนะ ขืนไปอ่ะ เดี๋ยวก็โดนจับได้ว่าเราคบกันหรอก ไปนะพี่ ถ้าพี่ไม่ไปอ่ะ พี่ชิชาเขาไม่ยอมไปกับผมแน่ ไม่ไป ๆ ไป เขียนบทเป็นจีมาก ไม่ไป ไป พอแล้ว ไปกันทั้งหมดนี้แหละเตียงจะแตกแล้วเนี่ย 4 คน ตัวซีไปพอดีเลย สงสารเมื่อกี้ก็แบบไม่ใช่นี่นึกถึงหอแต๋วแตก ว่าเราจะไปอ่ะ โอ้เอาหนาโมไม่เห็นเป็นไรเลย โอ๊ยจะบ้ายั ยังไงเราก็เป็นแฟนกันอ่ะ ก็ไปเดทด้วยกันได้ไม่ใช่หรอ โอ้ยกูรู้แล้ว แต่กูเคยบอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอว่ากูไม่อยากให้ใครรู้อ่ะ โอ้ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ปกติแล้วเนี่ยเราก็ไปไหนมาไหนด้วยกัน2 คนอยู่แล้วปะเราก็แค่ทำตัวเนียนๆเว้ยแล้วก็ไปเดทด้วยกัน2 คนแค่นี้เอง ไม่มีใครจับได้หรอก แล้ว แบบนั้นมันจะเรียกว่าเดทได้ไงวะ วางแผนไปแล้วว่านะเว้ยไอ้นิวเยียยังต้องอยากไปกับไอชิแล้วหาจังหวะนั้นอะทำตัวเนียนไปเรื่อยๆ
แล้วเราหาจังหวะเหมาะๆไปเด็กกัน2 คนไงโอเคปะนะครับคุณแฟนไปด้วยกันนะครับนะครับนะ เอ้ย แต่ว่ากูมีข้อแม้ข้อหนึ่ง ถ้ามึงจะเดทกับกูอะมึงห้ามใส่เสื้อตัวนั้นเด็ดขาดเลยนะเว้ย มึงคือกูไม่อยากใส่จริงๆอะมันไม่ใช่สไตล์กูเลยอะกูว่าแหละกูขอร้องกูไม่อยากใส่จริงๆนะเว้ย โมแต่เสื้อตัวเนี้ยกูเพิ่งประมูลได้เพิ่มมาอีก1 ตัวเลยนะเว้ยเพื่อฉลองเดือนแรกของเราไงเสื้อคู่อะนะ ซื้อคู่ น้องน่ารักจะตาย ถือว่ากูขอนะ แต่ว่ากูขอไม่ได้หรอ น่ารักอะถือว่ากูขอไม่ได้หรอ อยู่คนเดียวเหรอแล้วเฮงอ่ะ ยังไม่มาเหรอ อุ้ยน่ารัก โหปกติน่ารักอยู่แล้ว วันนี้น่ารักเป็นพิเศษนะครับ ก็พอจะรู้ตัวอยู่นะ ยอกโห ดูคู่นู้นดีกว่า แต่งตัวนึกว่าจะไปเดินรันเวย์ เขา แต่4 ชุดแมทกันเลย อันนะ นัดกันมาเหรอ เปล่าคือดูตารางสีมงคลมาเขาบอกถ้าเกิดใส่สีประมาณนี้แล้วจะเล่นเครื่องเล่นสนุกขึ้นอ่ะ สำนักไหนเนี่ย ทำไมละเอียดจัง เอ้ย ช่างมันเถอะไม่มีอะไรหรอกไปเล่นกันเถอะ ครับ ประตูเปิดละ เด็กยาวๆนะเร็วไป ป้า โอเค ป้า ลุย ขยี้หอจะแตกต่อตลกมากไม่ใช่ โหโคตรคิดถึงเลยอะพี่ ผมเข้าวงการเครื่องเล่นหวาดเสียวเครื่องแรกเพราะเครื่องนี้เลยนะ เหมือนกันเลยจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย มากับไอเฮง มันกลัวจนฉี่ล่าดเลย เอ้ย ไม่ได้ฉี่ราดนะเว้ย แค่เล็ดๆอ่ะ ก็ตอนนั้นกูอยู่ป .2 อะมึงมาดูตอนนี้ดิ ให้เล่นทั้งวันก็ยังไหวเลย จริงเหรอ จริงเปล่า จริง ไม่เชื่อหรอก คือเราไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลยอ่ะ พอดีเราไม่อินอ่ะ งั้นเราขออยู่ข้างล่างก่อ ไม่ นแล้ เอา วกัน ไม่ นะ เอาไม่เอามาแล้วอ่ะโม่เล่นด้วยกันดินะเล่นด้วยกันเถอะนะ ใช่ เนาะ จะดีเหรอ ดี ไปเร็วไปต่อแถวกัน ดีมากมาเร็วอุ้ยเครื่องนี้เด็กป .2 เขาก็เล่นกันได้ โอ้ย มาเร็ว ยังไงจริงนี่แบบว่าถ้านั่งหลังสุดนี่ปวดโอ้โหจะบ้าปวดหัวให้ได้ จะอ้วกให้ได้ เป็นเครื่องที่เล่นละมึนสุดแล้ววะอันเนี้ยเล่นเครื่องอื่นเล่นได้หมดแต่เล่นเครื่องนี้ เร็วไม่ไหวแล้ว ถูกแล้วมึง ไม่ไหวแล้วมึง เป็นไรอ่ะ อุ้ยสนุกมากเลยอ่ะ ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลย แล้วแบบตอนสุดท้ายใช่ป่ะที่ขึ้นไปอ่ะโคตรเสียวเลยเนาะ เสียวดิเสียวว่ามันจะเล็ดอีกรอบนึงนะว่าภาพป .2 ไม่ยังชัดเจนอยู่เลยอะมึง ไม่เอาแล้วนะ ไม่เล่นแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะชิชา เล่นได้แบลขนาดนี้วะ แล้วจะว่าอะไรไหมอะถ้าเกิดเราอยากเล่นอีกรอบนึงอ่ะ ดีนะพี่ รอบเมื่อกี้ใครไม่รู้ร้องเสียงดัง ผมเสียสมาธิหมดเลย ตามสบายเลยนะ สงสัยเมื่อคืนดูบอลดึกไปหน่อยอะลงมาแล้วมึนหัวเลยอะเดี๋ยวนั่งรอแถวนี้นะ อยู่ดีคืนก็เอียง เมื่อคืนน่าจะดูบอลคู่เดียวกัน เดี๋ยวผมนั่งรอกับพี่ชิชาตรงนี้นะครับ อ๋อ งั้นเหลือเรา2 คนนะดิ ไม่เล่นก็ได้มั้งอุ้ยเกลียดจังจังเลยนะ ไม่เป็นไรครับ พี่2 คนไปเล่นกันเถอะครับ เดี๋ยวผมกับพี่ชิชาเรา2 คนจะไปหาเครื่องเล่นมาบอลเล่นกันนะครับ พี่2 คนไปเล่นกันเลยครับ มึงถามกูยังอ่ะ ทำไมอ่ะมึงกลัวเหรอ กลัวดิ กลัวจะไม่ได้เล่นอ่ะ อ๋อ
งั้นตามนั้นนะพี่ เดี๋ยวบ่าย2เราไปเจอที่สวนน้ำ ได้ เราไปเล่นกันอีกรอบดีกว่าไอ้เฮงแล้วรอบเนี้ยนะ เราเล่นหลังสุดเลยโอเคปะ ไปครับพี่ชา ไปเร็ว เป็นไรอ่ะ นี่หาเรื่องเด็ดแย่งด้วยไง ไปฉี่ก่อนเปล่าไปไหนแล้วมานี่ไปไหนแล้วมานี่ แต่โมดันชอบ โหพี่ พอได้มานั่งชิวๆแบบเนี้ยมันก็เพลินไปอีกแบบนะพี่เนาะ แต่พี่ง่วงมากเลยอ่ะ เฮ้ยพี่ไดโนเสาร์บุก โอ้โหเห็นไดโนเสาร์แบบนี้เนี่ยทำให้นึกถึงหนังเรื่องจูราสสิคภาค 1เลย ใช่ไหมพี่ก็ดูเหมือนกันเหรอ อืมดูสิทำไมอ่ะ ก็หนังมันเก่ามากแล้วอะพี่ ส่วนใหญ่อะนะ คนเขาย้ายไปดูแต่ภาคใหม่ๆกันอะผมก็เพิ่งเคยเจอคนที่ชอบเหมือนกันนะผม เปล่าพี่ไม่ได้ชอบ ไอเฮงมันชอบอ่ะ มันดูจบนะ มันก็มองให้พี่ฟังไม่หยุดเลย เฮ้ย ดูไดโนเสาร์ตัวนี้นี่ สีตลกหน้าข้อตลกเหมือนไอเฮงเลย ถ่ายรูปให้มันดูก่อน แต่เขามีแต่เฮงในใจเหรอ หน้าเหมือนมันเลยอ่ะ เฮ้ย ไอตัวนี้ก็เหมือน หน้าโคตรจะบื้อเลย เหมือนนะ แอบมาใส่เสื้อคู่กัน2 คนเหรอจ๊ะ ขอบใจนะเว้ย มึงเสื้อตัวไปทิ้งหมดแล้วนะ มันเลอะอ้วกหมดแล้วอะ มึง กูขอโทษนะเว้ย มึงวันเนี้ยที่มึงอุตส่าห์แบบแต่งตัวให้กูซะหล่อเลยอ่ะ กูเองต้องขอโทษมึงอะที่หลังเนี่ย ถ้าเกิดมึงไม่ไหวเนี่ยมึงก็ต้องบอกกูดิ โหโมกูจะบอกมึงได้ยังไงอ่ะ ก็กูเห็นมึงมีความสุขอยู่อ่ะ กูจะไปมีความสุขได้ไง ถ้าเกิดมึงเป็นแบบเนี้ย ถ้าเกิดจะคบกันเนี่ย ความสุขเนี่ย มันต้องไม่ใช่ของกูหรือว่าของมึงอะแต่ว่ามันต้องเป็นของเราดีกว่า ฟังแล้วดูมีความสุขจังเลยอะ เอางี้ถ้าเกิดมึงโอเคขึ้นแล้วเนี่ย เราไปเล่นเครื่องเล่นที่มันไม่น่ากลัวกันไหม งั้นกูขอเล่นมึงได้ปะ อุ๊ย ก็มึงน่ารักดีอ่ะ กูน่ารักเหรอ จะให้กูน่ากลัวก็ได้เลย เอาไหม ไม่เอาโม่มึงอะน่ารักดีอยู่แล้ว ไม่เอาพอแล้ว น่ารักกว่าเดิมดีกว่าโม่ โอ้โหมึงวิ่งเลยเหรอ ไอ้เฮงแล้วก่อน ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมขอไอจีพี่หน่อยได้ไหม แล้วเดี๋ยวผมแท็กไปครับ ทำบ่อยเนาะ ครับ ถ่ายแม่แบบนี้ประจำนะ หมายถึงเนียนขอไอจีสาวอ่ะ ทำบ่อยอ่ะ หยอกเล่นน่ะ เอาไปเถอะ แต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้เล่นหรอกนะ ตายแล้ว เป็นรูปเฮงสลับชิชา เฮงสลับชิชา
ผมถ่ายเหรอครับ อ้าวรูปพี่เฮงส่งมา ดูนี่ดิมันอ้วกใส่เสื้อตัวเองจนต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลยโคตรฮาเห็นไหม โคตรซื่อบื้อเลยอะ ว่าสงสารนิวเยีย เขามีคนในใจอ่ะลูกสู้เขาไม่ได้อ่ะ หาเลยนะครับ ที่ผมจัดทริปวันเนี้ย ผมหวังจะจีบพี่ แต่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าพี่ชอบพี่เฮง เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ละ นี่พี่ไม่รู้ตัวเหรอครับ วันนี้ทั้งวันน่ะ พี่พูดถึงแต่ชื่อพี่เฮง ไม่รู้ตัวแล้วสิชีชา วันนี้ผมขอกลับก่อนดีกว่าครับฝากบอกพี่เฮงด้วยนะว่าผมติดธุระพี่ นิวเยียคือ พี่ ถ้าพี่ถามผมอ่ะ ผมว่าพี่เฮงเป็นคนซื่อๆอะถ้าพี่ไม่พูดไปตรงๆอ่ะ เขาไม่รู้หรอกครับ เด็กอนุบาล3มาก อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มึงทำเสื้อเลอะเหมือนกูเลยเหรอ ใครจะไปกล้าเหมือนมึง ก็กูเห็นมีคนบ่นอะว่า อยากใส่เสื้อคู่แค่แฟนใครวะน่ารักชิบหายเลยอ่ะกูให้โอกาสเซลฟี่ได้รูปหนึ่งแต่ว่ามึงห้ามลง รู้แล้วนะใครจะไปลงวะ กูจะเก็บไว้ดูคนเดียวต่างหากเว้ย มาถ่ายรูปกัน เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ เขาดูเหมือนให้ชี้เลยเนาะ กูขอโทษนะเว้ย ที่กูเป็นแบบเนี้ย ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษหรอก ตอนแรกกูยังคิดว่าเป็นไอ้ชิชาอยู่เลย กูหมายถึงตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยอะกูถามจริงๆนะเว้ย ตั้งแต่เราคบกันมา กูทำให้มึงลำบากหรือเปล่าวะ พี่เมียว ฮัลโหลพี่เมียว ฮะ ทำไมเหรอ จริงเหรอพี่ อ๋อ เอาได้ครับ นิวเยียทำอะไรปะ เดี๋ยวผมรีบไปเลยครับ ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เกิดอะไรขึ้นวะ ก็คุณโรสเขามีปัญหาเรื่องคอนโดอ่ะมึง อ๋อเหรอ กูน่าจะต้องรีบกลับไปก่อน งั้นให้กูไปช่วยไหมอะ อุ๊ยไม่ต้องเลยมึง เราเล่นส่วนนั้นไปพวกนั้นเถอะไหนๆก็มาแล้วอ่ะ ไว้ไปเจอกันที่บ้านนะ กูขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องขอโทษก็ได้มึงมึงรีบไปทำธุระเถอะเดี๋ยวกูรีบกลับบ้านเลยนะงั้นกูไปก่อนนะ พูดเหมือนจะลากันเลยอ่ะกูไปก่อนนะพูดเหมือนจะจากลากันเลยอ่ะ เอ้าแล้วโม่อะ งานเข้าอะดิ กลับไปแล้วว่าไอ้นิวยา น้องเขาก็งานเข้าเหมือนกัน มันก็หายหมดเลยอะดิ แล้วรออะไรอะกลับกันเลยไหม เดี๋ยว ไหนๆเราก็มากันแล้วอะเดินเล่นกันก่อนได้ปะ นึกถึงตอนนั้นเนาะ ตอนที่เราไปทะเลด้วยกัน ตอนที่กูนั่งเกาะกองทรายเป็นชั่วโมง แล้วมึงมาเตะบอลใส่อะนะ เอ้ย มัวแล้ว กูไม่ได้ทำซะหน่อย สาบานเลยกูไม่ได้ทำนะเอ้ย อุ้ย โอ้ย อาจารย์ครับพี่ค่ะพี่ ไม่เป็นไรอะรีบไปเก็บบอลเร็ว เห็นไหมล่ะกำติดจรวดเร็วจริง ไอ้ชีอ้า มึง หึ ไปเกาะกองทรายตรงนั้นกันปะ เออ นึกถึงตอนเด็กๆ ที่เรามาเกาะกองทรายด้วยกันเลยเนาะ โอ้ยนึกถึงตอนเด็กๆเลยอ่ะที่เล่นกับกองทรายแถวบ้านจะมีแบบว่าที่กองทรายให้เล่นอยู่ทำเป็นประสานนู่นประสานนี่ ผมว่าพี่เฮงเป็นคนซื่อๆอะถ้าพี่ไม่พูดกันตรง LOVE ๆ เหร อะ อ เขาไม่รู้หรอกครับ เลิฟเหรอ มึง คนนึงจะบอกว่ามีแฟนแล้วอีกคนนึงจะบอกว่าฉันชอบเธอเหมือนกัน มึงพูดก่อนเลย เอ้า ไม่เป็นไร มึงพูดก่อนเลย ถ้าเฮงพูดก่อนชิชาจะไม่กล้าพูดอีกเลย คือกูมีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอกมึงอะจริงๆแล้วเรื่องเนี้ย กูเก็บไว้นานแล้วเว้ยแต่ตอนเนี้ย กูก็คิดแล้วว่า มันสมควรแล้วอะที่จะบอกกับมึง อีอยู่ในมือแล้วอีอยู่ในมือแล้วจะได้วางไหม คือกู มีแฟนแล้ว ตึง กูคบกับโมแล้วว่า นานเลยยัง ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอะเรื่องเนี้ยไม่มีใครรู้เลยนะเว้ย มีมึงรู้เป็นคนแรกเลย จริงๆแล้วอะไอโมไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้เลยอะแต่มันบอกว่าถ้าเป็นมึงอะมันโอเค เออ
ตะกี้นี้มึงมีอะไรกับพวกกูปะ ไม่มีแล้วจ้ะ อ๋อ กู อืม กูหิวข้าวอ่ะ หิวข้าว งั้นกูฮัลโหลฮะได้ด่วนเลยเหรอได้รอแป๊บนึงไอชี้ตอนแรกกูจะไปกินข้าวกับมึงอะตอนเนี้ยงานกูเข้าแล้วว่าไปไม่ได้แล้วว่า ไม่เป็นไรกูไปเถอะกูอยากอยู่เล่นกองทรายแป๊บนึงอ่ะ สนุกดี งั้นกูขอไปทำงานก่อนนะ เฮ้ง ฮะ โชคดีนะ เพื่อน โชคดีเหมือนกัน สงสารเนาะเพิ่งมารู้ตัวว่าชอบอ่ะแต่แบบมันผ่านจุดเวลาที่เหมาะสมมาแล้วอะบางครั้งเวลาไม่ได้รอเนาะ เธอคิดว่าบ้านทุกวันนี้มันหาง่ายมากกว่าวะ เจอที่ถูกใจแล้วทำไมไม่ซื้ออ่ะ กว่าจะหาได้แต่ละที่อ่ะ เธอมีเหตุผลหน่อยดิ ก็มีเหตุผลอยู่นี่ไง มีเหตุผลอะไรอ่ะปุ๊บปั๊บมาเปลี่ยนใจตอนนี้อ่ะ ก็เราเห็นจริง ๆอ่ะ เราเห็นว่ามีคนตามมา คนอะไรของเธอ มันไม่เห็นจะมีใครเลย แล้วเราต้องแคร์เหรอ เออ ใจเย็นก่อนแค่คนที่ไม่รู้จักเราอ่ะ ก็เราเห็นนะเชื่อเราบ้างดิ ใจเย็นก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ มาถึงขั้นนี้เราก็บอกเขาไปเลยเถอะ ห้ามพูด ทำไม เราสองคนคบกันอยู่อะครับ ความจริงแล้วอะพวกผมก็พอจะดูออกอะ คือโรสรู้สึกว่ามีคนตามโรสมาที่นี่อะค่ะ ขอยกเลิกสัญญาได้ไหมคะ คุณโรสครับ แต่ธนาคารน่ะอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างห้องทำเลดีขนาดเนี้ยไม่ได้ขากันง่ายๆนะครับ ใช่แล้วครับ นี่ไง ถ้ากลัวคนรู้มากขนาดนั้นอะทำไมไม่เปิดตัวให้มันจบๆไปเลยอะ นี่เธออยากให้คนสาบเราทั้งประเทศหรือ แล้ว ไง ไงอะไม่ได้เป็นชู้กันซะหน่อย เฮ้ย แล้วใครมันจะอยากเห็นพระเอกเขากับนางร้ายอะเธอรอตั้งนานอะกว่าจะได้เป็นพระเอกอะจะให้มันพังแบบนี้หรอ เอกแล้วไงอะให้กับการที่เราสองคนต้องอยู่ด้วยกันแบบหลบๆซ่อนๆอย่างเงี้ยเหรอเธอคิดว่ามันโอเคเหรอวะ ทำไมคิดอย่างนี้อ่ะ ทำไมไม่โตสักทีอ่ะ ถ้าคิดอย่างเงี้ยเลิกกันเลยปะ เลิกเลยดิ เออ เธออยากเลิกอยู่แล้วนี่ อยากเลิกเลยเธองี่เง่าเว้ย เธอนั่นแหละ เธอนั่นแหละ ก็บอกแล้วไงว่าให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ จะมาปล่อยให้ยืนเถียงกันตรงนี้ทำไมเนี่ย เลิกก็เลิกดิ เลิกไปเลย สู่คนแอบดูคือ
พวกผมทั้งสองคนก็คบกันอยู่เหมือนกันครับ คู่คุณสองคนเนี่ย ผมดูไม่ออกเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเรื่องของพวกผมอะจะเทียบอะไรกับพวกคุณไม่ได้เลยอะแต่ผมอะเข้าใจความสัมพันธ์แบบนี้ดีครับ ใจหนึ่งเราก็กลัวว่าคนอื่นจะรู้อะแต่อีกใจหนึ่ง ก็อยากเปิดไปเลย เราก็อึดอัด ที่บอกคนอื่นไม่ได้ ผมรู้ครับ ว่ามันทรมานแค่ไหนอะการที่เราแคร์คนอื่นน่ะมันก็ดีนะครับ แต่ว่าเรื่องที่บ้านเนี่ย การแคร์ความรู้สึกของคนข้างๆเราอะผมเห็นด้วยนะครับ มีคนเคยบอกกับผมว่าถ้าเราตัดสินใจจะคบกันแล้วอะมันไม่ใช่แค่ความรู้สึก แค่คุณ หรือว่าเขา แต่มันคือเรา มันเป็นความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายต่างหากคุณเจเจครับ คุณโรสครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ พวกผมจะหาบ้านให้คุณทั้งสองคนให้ได้ เราสองคนอยากให้คุณเจเจคุณโรสมีความสุขนะครับ เชื่อใจว่าเราได้เลยครับขอบคุณนะ พ่อเหมือนกัน เสียงดังใส่หายงอนนะ ยังไม่พาเขาไปข้างในอีก ได้ เดี๋ยวก่อนต้องถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐาน เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะซ่อมให้น่วมเลยเดี๋ยวก่อน สู้ เฮ้ย นี่เราทำอะไรของเราวะเนี่ย ใส่แต่เฮง ทำไมเราใจร้ายกับเฮงนี่ขนาดนี้เนี่ย ศพแล้วครับศพแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย อยู่นะเว้ย เฮ้ย อยู่นะเว้ยหยุดอยู่นะเว้ยเฮ้ย อยู่นะเว้ยหยุดก่อนโอ้โห เจอสตอกเกอร์ตัวจริงปะ เฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นสตอกเกอร์จริงด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่เฮ้ย เฮ้ย หัวหน้า มาได้ไงครับเนี่ย อ่ะการวิ่งของหัวหน้าทำให้เจอสตอกเกอร์แล้วกัน ก็มาช่วยพวกคุณจับคนร้ายนี่ไงเรานี่ ก็ผมบอกแล้วไม่ใช่ว่าให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับอ่ะ โอ้หัวหน้าครับทำไมหัวหน้าดีกับพวกเราขนาดนี้เลยอะครับ ผมขอบคุณมากเลยนะครับหัวหน้า ถ้าไม่ได้หัวหน้านี่ผมแย่แน่ๆเลยอะครับ นึกออกแล้ว หัวหน้าคนเก่า ไม่ใช่หัวหน้าที่ดุดัน แต่เป็นหัวหน้าที่พร้อมจะปกป้องทุกคนต่างหากเฮ้ยเราจำได้แล้ว หัวหน้าครับ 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 เป็นไรหรือเปล่าครับนั่นดิ เปล่าไม่ต้องมาขอบคุณอะไรผมหรอก หน้าที่ผมอยู่แล้วที่ผมต้องปกป้องคุณนะเฮง จับแล้วก็จับ นี่ ขอบคุณมากครับหัวหน้า ขอบคุณนะครับอุ้ยอยู่นิ่งๆอยู่วะขอบใจนะ
มึงแล้วเรื่องคุณโรสอะเขาว่าไงบ้างวะ กูโทรไปบอกเขาแล้วนะเว้ยว่าเราจับตัวคนร้ายได้แล้ว ส่วนเรื่องห้องเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอคิดดูก่อนนะ 1 วันพันเหตุการณ์จริงๆเลยเว้ย ไอ้เฮงกูขอโทษนะเว้ยที่กูบอกเรื่องของเราโดยที่กูไม่ถามมึงก่อนอะ เฮ้ย เรื่องนั้นน่ะกูโอเค ไม่เป็นไรเลย มึงพูดเหมือนมีเรื่องอื่นเลยอะ ก็เรื่องที่มึงเคยบอกกับกูว่า การคบกับกูอ่ะมันทรมานโมทำไมไม่บอกกูอ่ะ ก็กูไม่อยากให้มึงไม่สบายใจไง มึงไม่มีความสุข แล้วกูจะมีความสุขได้ยังไง มึงสอนกูเองนะเว้ย ก็ต้องทำด้วยดิ ไอ้เฮง อืม เป็นกูแล้วมันโอเคจริงๆเหรอวะ กูถามตรงๆนะเว้ย เป็นกูมันดีแล้วใช่ไหมอะ กูดิ ต้องถามมึง มึงจะยังไม่อยากบอกใครอ่ะไม่เป็นไรเลยนะแม่ การได้เป็นแฟนมึงอ่ะ ไม่ใช่เรื่องน่าอายสักนิดเดียว ฝันเอ่ยฝันในนั้นแสนสุขใจ ฝันเมื่อใดไม่เป็นอย่างที่หมายไม่ต้องคอ โอ้ย ยเก็บ พูดดีๆก็ได้เพลงอ่ะ ใจระบายบอก เล่นดีเนาะตาคลอกันทั้งคู่เลย ฝันในฝันแค่อยากให้เป็นจริง ให้ทุกสิ่งที่ฝันอยู่ซ้ำๆไม่ได้เป็นเพียงแค่ความทรงจำใจเจ้ากรรมไม่อยากฝันอยู่ข้างเดียว น้องเฮงน้องโม เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ไปห้องประชุมด่วนเลยค่ะ ข้าหลุดเหรอพี่ ไม่ใช่ แต่เป็นเรื่องที่น้อง2 คนช่วยลูกค้ารักษาความลับไม่ได้ต่างหาก และตอนนี้ผมขอเชิญคุณฮารุตะ ตัวแทนสำนักงานใหญ่ประเทศญี่ปุ่น กล่าวเปิดงานครับ สวัสดีครับ春田総一と申しますこの度はヘンさん、แสดงจริง モン ว่ะ さんのすんばらしい働きのおかげで会社のイメージもぐっと良くなって僕ら社員のモチベーションもめちゃめちゃ上がりました日本で働く仲間を代表してお礼申し上げますあざー ก็ す คือขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ยกระดับบริษัทของเราให้เข้าก้าวอีกขั้น じゃ หนึ่ง じゃーん航空便で記念品เป็นสร้างภาพลักษณ์ที่ดี をお送りしました เลยส่งของที่ระลึกให้ ぜひ受け取ってください เป็นเข็มกลัด นี่คือนักแสดงนะฮะ ของออสซันเลิฟภาคหลัก เอาล่ะ ที่ ตอนนี้ผม ญี่ อยาก ปุ่น ให้คุณสองคนเนี่ยได้พูดได้กล่าวอะไรให้ทุกคนฟังหน่อย โอเคครับ ม
ก่อนอื่นเลยนะครับก็อยากจะขอบคุณรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับ แล้วก็ผมอยากจะยกเครดิตทั้งหมดให้กับหัวหน้าของพวกเราครับเพราะว่าหัวหน้าเนี่ยคือคนที่ซัพพอร์ตพวกเรามาโดยตลอด แล้วก็ผมอยากจะฟังทุกคนปรบมือให้หัวหน้าหน่อยครับ ส่วนผมนะครับ เดี๋ยวนะคะทุกคน เข้าหลุดจริงเหรอ คือตอนเนี้ยมันมีเรื่องใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงอะค่ะ น้องเจเจกับน้องโรสอะค่ะกำลังแถลงข่าวสำคัญเลยค่ะ นิวเยียเอาขึ้นจอเลย เราสองคนไม่อยากจะปิดบังทุกคนอีกต่อไปแล้วครับ ผมกับโรส เราคบกันอยู่ครับ เราต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราทำให้ใครผิดหวัง แต่เราสองคนอยากให้ทุกคนรักเรา ในแบบที่เราเป็นเราค่ะ ที่พวกเราสองคนเลือกที่จะบอกทุกคนในตอนนี้เนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้ มีใครบางคนสอนพวกเราว่าเราจะคบกัน ผมว่านะครับเราให้รางวัลกันต่อดีกว่าครับ เพราะว่าเกรงใจสำนักงานใหญ่เขาเนาะไม่ใช่เรื่องด้วย อันนี้ก็จริงอ่ะงั้นเฮงเชิญ คือไอ้เฮงเป็นกูแล้วมันโอเคจริงๆเหรอวะ ถ้ากูคนรู้มากขนาดนั้นอ่ะ เอ้า ทำไมไม่เปิดตัวให้มันจบๆไป อย่า เลย บอก อะ นะว่าเปิดตัวเหมือนกัน เราคบกันอยู่ครับ การได้เป็นแฟนมึงไม่ใช่เรื่องน่าอายสักนิดเดียว ผมขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วผมก็อยากให้ทุกคนรักพวกเราอย่างที่เราเป็นครับ ผมกับโม่เราสองคนคบกันครับ He is my boyfriend มันไม่ใช่ไหม ไม่จริงอ่ะ ไม่ ไม่จริงใช่ไหมเฮงนี่ จริงครับหัวหน้า โอ้ยจะมาตาย หัวหน้าครับคือบ้านที่เฮงเขารับไปมีผีครับถ้าทางเรานอนได้ถึงเช้าเขาถึงจะยอมซื้อครับเอาเสื้อนี่ไปใส่นอน แล้วมึงก็บอกหัวหน้าด้วย เสื้อโม่ พ่อยอมโอกาสทางคะแนนมาแล้ว ปิดเกมไปเลยค่ะคุณน้า ง่วงนอนละมาเฮงนี่มานอนกันนะ พี่ขอเข้าไปนะ พี่จะมาทำไมอ่ะก็เพราะเป็นห่วงโม่ไงไอเฮงเขาไม่ได้เหมือนกับพวกเราเขากล้าพาโม่ไปเจอที่บ้านแบบพี่ไหมล่ะ ถ้าเกิดกูไม่นอนกอดหมอนข้างอ่ะ กูจะนอนไม่หลับ ถ้ามึงจะขึ้นมานอนอ่ะก็รีบๆขึ้นมาดิ อ่ะ EP นี้ประกาศนะว่าเป็นแฟนกันกับทุกคนตอนจบนะครับผมEP หน้าก็คือช่วงเอาคืนและทำคะแนนนะครับผมเดี๋ยวคุณบอสคงเด็กเขาต้องไม่ยอมแน่นอนลูกสาวพร้อมมาช่วยด้วยนะครับเขาจะเอาแบบว่าตัวของเฮงกลับคืนมาให้ได้ เช่นกันนะฮะเทนเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันเขาอยากจะได้โม่กลับไปก็ต่างคนต่างต้องกลับมาทำคะแนนนะครับผมเพื่อเร่งเพราะว่าสองคนนี้ประกาศแล้วว่าเป็นแฟนกันอ่ะแต่ EP นี้มันไปถึงจุดนั้นได้ยังไงเราชอบนะมันเป็นซีรีส์ที่โคตรตลกเลยอ่ะมันธรรมชาติมากแล้วคือต้องบอกว่านักแสดงทุกคนมันเก่งไงคือพี่ชาคิดก็เก่งมากตัวกับมิกก็เก่งนะครับพอทำให้จังหวะโบ๊ะบ้ามันขำไปหมดเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาสามารถจะดึงอารมณ์กลับมาได้ในพาร์ทที่เป็นดราม่าด้วยคือมันแบบทำให้ร้องไห้ได้เสียน้ำตาได้จริงจังได้แล้วหัวเราะไปได้ในเวลาเดียวกันนี่ต้องแบบชื่นชมทีมงานมากเก่งมากคุณผู้กำกับคุณกรพรหมเก่งมากจริงๆนะครับผมแล้วก็ตัวบทด้วยคนเขียนบทด้วยต่างๆแล้วก็นักแสดงด้วยคือทุกอย่างมันโฟลว์มากๆแล้วมันสนุกมากๆจริงๆอ่ะชมไปแล้วคราวนี้พูดกันดีกว่าว่า EP นี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็คือมันต้องแบ่งเป็น2ประเด็นก่อนนะหลักๆก็คือการที่ว่า2คนเนี่ยเขาเป็นแฟนกันอยู่แล้วตอน EP ที่แล้วเนาะแต่มันเป็นพาร์ทของการที่เขาไม่กล้าเปิดเผยความรักของตัวเองให้กับคนภายนอกรับรู้กับอีกส่วนหนึ่งคือการที่เพื่อนของเขาชอบเขานะครับผมเอาเราไปที่ชิชาก่อนแล้วกันชิชาเพิ่งจะมารู้ตัวว่าตัวเองชอบตัวของเฮงขึ้นมาผ่านการที่ตัวของนิวเยียมาจีบชิชาแล้วนิวเยียก็สังเกตเห็นว่าชิชาพูดแต่เฮงทั้งวันนะครับผมซึ่งตัวของชิชาเองเนี่ยรู้สึกชอบเฮงตอนชิชากลับมาคิดว่าว่ะหรือจริงๆแล้วฉันชอบเขามาตลอดเราพูดถึงเขาโดยไม่หยุดเลยนะแล้วแต่พอ
จะได้ถึงเวลาที่จะบอกรักออกไปอ่ะมันกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาได้รับความจริงกลับมาคือเฮงชอบโม่ไปแล้วทำให้ตัวชิชาเองก็รู้สึกแบบฉันต้องกลืนคำนั้นกลับเข้าไปแล้วฉันบอกความจริงนั้นต่อไปไม่ได้มันเป็นความเสียใจที่มันอัดอั้นนะครับว่าเหมือนฉันได้รู้ตัวช้าเกินไปถ้าฉันรู้ตัวเร็วกว่านี้ฉันอาจจะเป็นแฟนกับเฮงจริงๆก็ได้ไม่รู้หรอกว่ามันจะจริงหรือไม่จริงหรือมันจะได้เป็นไม่ได้เป็นแต่อย่างน้อยฉันได้มีโอกาสพูดมันออกไปไม่ได้เก็บมันเอาไว้ตลอดชีวิตแบบนี้เนาะแต่อยู่ดีความสัมพันธ์นี้มันทำให้เราต้องเก็บสิ่งนั้นเอาไว้ตลอดชีวิตแล้วมันบอกไปไม่ได้เลยมันเป็นแค่ความรู้สึกดีๆที่มีให้ในแบบเพื่อนเหมือนเดิมแต่พอเรามานั่งคิดได้เรารู้ตัวแล้วความรู้สึกมันดันเปลี่ยนไปแล้วอะแต่พอมันเปลี่ยนไปแล้วมันอาจจะเปลี่ยนแต่ EP ก่อนๆเลยด้วยตอนที่ตัวของเฮงไปช่วยทำเรื่องของคดีความให้พี่ชายเขาอะเนาะแล้วพอมันทำให้เราสึกความรู้สึกมันเปลี่ยนไปแล้วอะมันจะกลับมาให้รู้สึกเหมือนเดิมเป็นเพื่อนกันอะมันยากมากๆนะครับมันไม่ได้ง่ายเลยเพราะว่าถึงจะให้เป็นความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปแค่วันเดียวครึ่งวันหรืออะไรก็ตามแต่พอเรารู้ตัวแล้วว่าเรารักเขาแล้วอยู่ดีจะทำให้กลับมาเป็นไม่รักเขาอีกแล้วมันยากมากเลยสงสารชิชามากๆที่ไม่มีโอกาสนั้นที่จะบอกความรู้สึกของตัวเองออกไปเนาะมันทำให้เห็นว่าบางทีความรักเรามีความรักกับใครสักคนหนึ่งถ้าเรามีโอกาสเราควรพูดออกไปนะฮะคือเราไม่รู้หรอกเราจะจากกันเมื่อไหร่เราไม่รู้ว่าจะแบบว่าแยกกันเมื่อไหร่เราไม่รู้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้นานแค่ไหนแล้วเราเชื่อเลยว่าทุกครั้งที่มันเป็นแบบนี้ที่เราคิดแล้วคิดอีกว่าจะบอกหรือไม่บอกดีหรือจะข้ามเฟรนด์โซนไม่ข้ามเฟรนด์โซนเชื่อพี่ข้ามไปเถอะบอกเลยเพราะว่าสุดท้ายเราไม่รู้ว่าอยู่กับเขาไปตลอดหรือเปล่าวันนึงเขาต้องมีครอบครัววันนึงเขาต้องแต่งงานวันนึงเขาต้องเจอคนที่รักเขาถ้าเราไม่ได้บอกตอนนี้ก็ไม่รู้จะบอกตอนไหนแล้วนะครับผมถ้าไม่ข้ามตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันอยู่ดีในอนาคตเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าการบอกหรือข้ามเฟรนด์โซนอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสักกว่าแต่ก็ต้องเสียใจกับชิชาเพราะว่าด้วยความที่ชิชาเขารู้ตัวช้าถ้าเขารู้ตัวเร็วกว่านี้มันคงจะทันเวลาหรอกแต่เพิ่นว่าเขารู้ตัวช้ามันเลยกลายเป็นว่าโอกาสนั้นดันไปอยู่กับโม่แทนนะครับผมก็กลายเป็นเฮงกับโม่แทนก็คือพอมาพูดเฮงกับโม่เป็นแฟนกันแล้วพาร์ทนี้เขาพูดถึงดาราที่มาเป็นแบบคนที่จะซื้อบ้านเนาะก็ต้องปิดข้อมูลไว้เป็นความลับเนาะไม่ให้ดาราเปิดเผยซึ่งดาราเนี่ยก็ทะเลาะกันนู่นนี่นั่นกลัวคนสตอกเกอร์นู่นนี่นั่นตัวสุดท้ายแอดเดอะเอ็นทะเลาะกันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วโจนเฮงกับโม่ไปช่วยพูดให้2คนเนี่ยกลับมารักกันเหมือนเดิมและประกาศออกไปต่อสื่อมวลชนด้วยว่าเราเป็นแฟนกันเนาะซึ่งประโยชน์ที่เฮงกับโม่พูดก็คือว่าการที่อีพีนี้พูดถึงความแบบเวลาเรามีแฟนสักคนหนึ่งเราต้องมี interest ร่วมกันคือความสนใจร่วมกันก็อย่างหนึ่งคือความแคร์ซึ่งกันและกันซึ่งอันนี้เข้าใจมากๆเลยนะครับผมบางทีเราว่าหลายคู่ก็อาจยังไม่ได้เป็นแบบนี้คือเราเห็นความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนสำหรับบางคู่ที่เป็นคนที่เป็นแฟนกันใหม่ๆเพิ่งคบกันใหม่ๆบางทีเรารู้สึกว่าความสุขของเรามันยังสำคัญมากๆเลยมันยังเสียความสุขของเราไปไม่ได้มันจะไม่ยอมลดความสุขของเราไปเลยครับผมแต่การที่เราจะยอมรักใครสักคนหนึ่งครับผมหรือจะคบกับใครสักคนหนึ่งมันคือการที่เราต้องยอมแชร์พื้นที่บางส่วนของเราให้กับเขาแล้วเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะทำอะไรร่วมกันได้หรือความสุขนั้นเป็นความสุขที่มันเกิดจากเรา2คนหรือความสุขร่วมกันเวลาทำอะไรมันคิดถึงอีกคนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาและยอมลดความสุขของเราที่เป็นส่วนตัวลงไปบ้างเราว่านี่คือการที่เรากำลังรักใครสักคนหนึ่งนะฮะถ้าสมมติมันไม่มีคำว่าเราอยู่ในนั้นเลยมันจะกลายเป็นแฟนกันได้ยังไงถูกไหมอันนี้คือประเด็นที่เรื่องหยิบขึ้นมาว่าตกลงแล้วสิ่งที่เราทำลงไปมันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องชอบกันเราต้องรักกันเราต้องรู้สึกว่าเราต้องแคร์อีกคนหนึ่งถ้าอีกคนหนึ่งเขาไม่อยากทำเราก็จะไม่ทำเหมือนกันเช่นกันถ้าอีกคนหนึ่งเขาไม่ต้องการที่จะเปิดเผยความลับเราก็จะไม่ทำแบบนั้นหรือไม่คาดคั้นให้เขาเปิดเผยความลับเพราะว่ามันคือความสุขของกันและกันมันทำหรือไม่ทำอะไรมันคือการที่คิดเผื่อของอีกคนหนึ่งนะฮะฉะนั้นพอพูดแบบนี้เนี่ยสุดท้ายทั้งตัวของเจเจแล้วก็ตัวของคุณโรสเนี่ยก็ตกลงว่าโอเคมันเป็นความสุขของพื้นที่ที่เราต้องมีร่วมกันเนาะเพราะฉะนั้นเราการที่อยู่ด้วยกันมันอาจจะดีซะกว่างั้นการที่ยอมรับความจริงออกไปและเปิดเผยออกไปอาจจะดีกว่าก็ได้กลับมาที่ตัวของเฮงกับโม่คือเขาก็เลยกลับมาคิดเหมือนกันว่าเขาควรจะเปิดเผยเรื่องนี้ออกไปหรือเปล่าซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของโม่ถามตัวเองหลายครั้งนะเราว่าในฐานะของตัวละครโม่เนาะคือเขารู้สึกว่าการที่เป็นแฟนกับเฮงมันเป็นได้จริงหรือเปล่ามันเป็นได้แค่ไหนเฮงจะยอมรับเขาจริงหรือเปล่าที่เขาเป็นเกย์แบบนี้หรือเฮงชอบเกย์จริงๆหรือเปล่าเฮงเป็นเกย์หรือเปล่าเฮงชอบเขาที่ตรงไหนคือมันมีแต่คำถามเต็มไปหมดเลยรวมถึงการที่ว่าเฮงจะยอมรับที่เขาเป็นเขาหรือเปล่าจะยอมกล้าเปิดเผยเขากับคนอื่นในที่สาธารณะหรือเปล่าไม่พร้อมไม่เป็นไรนะแต่ก็กลัวเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเขาจะรับเราไม่ได้เลยชอบประโยคนึงที่เฮงพูดมากๆเลยว่ามันเอาที่เธอสบายใจแล้วกันว่าเมื่อไหร่ที่เธอพร้อมแต่ไม่ใช่ฉันรังเกียจเธอนะไม่ใช่ฉันไม่รักเธอนะฉันรักเธองั้นถ้าเธอจะบอกเอานี่ไปก็ต้องให้รู้ด้วยว่าจริงๆแล้วการที่ไม่บอกเป็นเพราะเราตกลงร่วมกันว่าไม่บอกแต่ไม่ใช่เป็นเพราะว่าฉันไม่กล้าที่จะโชว์เธอกับคนอื่นมันไม่น่าอายเลยที่มีแฟนเป็นเธอโอ้โหหวาดมาก
ซึ่งก็จะเห็นว่าพอพูดแบบนี้โมก็เลยสบายใจขึ้นรู้สึกว่าโอเคอันนี้แหละคือสิ่งที่เขาเชื่อมั่นแล้วว่าอันนี้คือความรักจริงๆแล้วเฮงก็เลือกที่จะยอมทำอะไรหลายอย่างเพื่อให้เขามีความสุขและถ้าสมมติเขามีความสุขเลือกที่จะคุยความสุขในการที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ออกไปเฮงก็กล้าที่จะบอกออกไปเหมือนกันจนสุดท้ายตอนจบเลยต้องบอกออกไปนะเพราะตัวเฮงก็กลับมานั่งคิดว่าเขายังกล้าพูดเลยเนาะเจกับโรสเนาะส่วนเราเองก็ไม่ได้อายนี่ที่จะมีแฟนเป็นโมเพราะฉะนั้นเราก็บอกทุกคนไปเลยดีกว่าว่าเราเป็นแฟนกันซึ่งประโยคเนี่ยมันจะเป็นประโยคที่จะมีผลต่อเนื่องไปยัง EP หน้าที่ตัวเทนมาแล้วบอกว่าตัวของเฮงยอมรับโม่ที่ทำงานได้แต่เฮงยอมพาโม่ไปหาคุณแม่เขาหรือครอบครัวเขาได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นสำคัญหนึ่งเหมือนกันที่ต้องไปถกกัน EP ต่อไปนะว่าเรื่องของครอบครัวก็สำคัญบางทีการเปิดเผยแฟนเราต่อที่สาธารณะแต่การที่พาไปหาครอบครัวยังไม่กล้าพาไปเนี่ยมันแตกต่างกันเพราะว่ามันอยู่ที่ครอบครัวจะยอมรับไม่ยอมรับมันยังมีดีเทลที่ซับซ้อนกันมากกว่านั้นอีกนะครับผมก็ต้องรอไปดูกันเดี๋ยวค่อยมาพูดกัน EP หน้าละกันเพราะจริงๆประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าพูดเหมือนกันฉะนั้นเราทั้งหมดทั้งมวลมันจบด้วยประโยชน์ที่ว่านี่แหละคือความรักมันคือการแคร์ซึ่งกันและกันและมันคือการที่รักอีกคนหนึ่งด้วยความที่เรายอมรับว่าเขาเป็นเขารวมถึงการที่ว่าเราต้องคิดถึงความสุขที่มันเกิดคำว่าความสุขของการที่จะอยู่ร่วมกันหรือความสุขของเราสองคนมันคือ us ครับ we ไม่ใช่ I and you แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอเคมากๆในพาร์ทผ่านนี้รวมถึงตัวบอสที่พยายามจะแบบว่าหลุดออกมาจากสิ่งที่ความชอบของเฮงนะพยายามจะชอบ EP นี้มากคือความจะฮุบคำว่านี่อ่ะเฮงนี่ฮุบแล้วฮุบหลายครั้งคือมันตลกมากคือเล่นกันคือตลกอ่ะคือเล่นกันเก่งมากอะไรเงี้ยแล้วพอมารู้ความจริงว่าเฮงกับโมชอบกันอีกนี่คุณบอสค้างไปเลยฉันอุตส่าห์ทำใจได้เป็นบอสที่แสนดีทั้งที่ไปตามจับไปถ่ายปาปารัสซี่แต่จะมาลงโทษเขานะก็ถือเป็นข้อดีนะจับว่าคนจับปาปารัสซี่ได้จริงจับตัวสต็อกเกอร์ได้จริงนะครับผมก็โอเคถือว่าโดยรวม EP นี้เป็น EP ที่พยายามจะบิวไปสู่ EP ต่อไปแหละว่าเมื่อความจริงมันรู้แล้วว่าเป็นแฟนกันมันจะคอความรักนี้ได้ต่อไปได้จริงๆหรอเมื่อคนอื่นเขารู้เช่นเดียวกันโอเคก็รอติดตามต่อในสัปดาห์หน้าครับผมงั้นวันนี้ประมาณนี้นะครับผม EP นี้สนุกมากๆเลยน่ารักมากเลยนะครับอยากให้ทุกคนมาดูกันนะใครยังไม่เคยดูมาดูได้ที่ช่อง ATS Channel ก็ได้นะครับหรือจะไปดูย้อนหลังนะครับผมกับทางของทุกช่องทางของ GMTV นะครับผมกับเรื่อง Awesome Love Thailand นะครับผมก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย